สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Tasty Food อีกแล้วนะคะวันนี้ทำอะไรกันอยู่คะเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปด้วยกันนะคะพร้อมที่จะเข้าไปดูคลิปด้วยกันหรือยังคะถ้าพร้อมที่จะเข้าไปดูคลิปด้วยกันแล้วไปดูคลิปด้วยกันเลยค่ะผสมแป้งนอกสีที่1นะคะเราใช้น้ำเปล่านะคะเทลงไปในไอซิ่งค่ะทำบ่อตรงกลางของแป้งนะคะแล้วเทน้ำตาลไอซิ่งกับน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะคนให้เข้ากันเทไข่ลงไปค่ะแล้วคนน้ำมันนะคะเทน้ำมันลงไปตรงกลางแล้วนวดค่ะนวดให้แป้งและน้ำมันเข้ากันนะคะทำให้ครบทั้ง3สีนะคะเพราะว่าเรามี3สีค่ะมาดูวิธีห่อแป้งนอกกับแป้งในอีกทีนึงนะคะนี่คือแป้งนอกลูกทรงกลมนะคะใช้นิ้วโป้งแล้วหมุนรอบๆนะคะขอบแบบนี้ความมาจะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหมวกหรือเป็นแบบอ่างไปตรงกลางทีนี้ห่อปิดนะคะค่อยๆห่อปิดค่อยๆปิดแป้งแบบนี้นะคะตอนนี้ก็คือมิดชิดแล้ว
วิธีแป้งขนาดนี้ก็คลึงกลมค่ะคลึงแป้งให้กลมเท่านี้นะคะนี่คือแป้งนอกห่อแป้งในเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้คือลูกที่1เราจะจำไว้ว่าอันไหนทำก่อนทำหลังนะคะมีความสำคัญในการทำขนมเปี๊ยะค่ะหยิบลูกแรกทำก่อนก็คือเราพักแป้งไว้นานแล้วและระหว่างตอนที่เราพักแป้งนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องหาอะไรคลุมไว้ไม่ให้แป้งโดนลมเด็ดขาดนะคะไม่นั้นแป้งจะแห้งค่ะ
Subscribe กดแชร์อะไรก็ได้ที่คุณพร้อมที่จะให้กำลังใจ Tasty Food วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ